วันนี้จะพาคุณพบเมนูจานเด็ดจากปลาเท้าและปลาสเตอร์เจียนที่ครัวสถานีโรงไฟฟ้าบ้านกลางดอยอินทนนท์ปลาเลี้ยงบนดอยในโครงการหลวงวันนี้ผมลงมาจากดอยอินทนนท์นะครับมาหาร้านอาหารที่อยู่สถานีโรงไฟฟ้าบ้านกลุ่มกลางเขาบอกมีเมนูเด็ดเมนูปลาเท้ากับปลาสเตอร์เจียนเดี๋ยวดูว่าเมนูอาหารจะมีอะไรบ้างเมนูแปลกๆไม่เหมือนที่ร้านอาหารทั่วไปนะปลาเขาปลาสเตอร์เจียนมันเป็นปลาในเขื่อนการไฟฟ้านี่เหรอปลาประมงเขาเลี้ยงครับอ๋อประมงของบนนี้ใช่ไหมมันเป็นปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็กปลาพวกนี้เล็กครับอ๋อปลาเขาเป็นปลาตัวเล็กใช่ไหมถ้าปลาเขามันเท่ากับปลาทูเราได้ไหมใหญ่กว่าเอาใหญ่กว่าแล้วปลาสเตอร์เจียนนะพี่เทียนใหญ่ครับใหญ่กว่าเทียนตัวประมาณ2 โลปลาเท้าตัวหนึ่งประมาณ4 ตัวโลอะครับปลาเท้าอ๋อส่วนเทียนนี้2 โลสเตอร์เจียนเนี่ยมันคือมันเวลามันออกไข่มามันจะคือไข่ปลาคาเวียร์มันไม่ใช่ปลาคาเวียร์เหรอถึงได้ออกไข่ปลาคาเวียร์น้ำบนดอยที่มีอุณหภูมิเย็นแล้วก็น้ำแรงแล้วน้ำมีการไหลเวียนดีทำให้ปลาเนี่ยแข็งแรงนี่เป็นปลาเท้าต้มยำเปิดเลยให้พวกมึงสั่งไปอีกเชิญนะปลาเขาอันนี้เป็นปลาเท้าทอดกระเทียมพริกไทยครับไม่เคยกินน้ำพริกของมันอันนี้สเตอร์เจียนผัดชาครับเอามาผัดชามันได้อรรถรสเนื้อมันกรุบแล้วก็คล้ายๆกับเป็นเนื้อเอ็นอย่างนั้นน่ะน้ำพริกออกไม่เหมือนที่ไหนเลยครับถ้าทอดกระเทียมพริกไทยความรู้สึกคล้ายๆปลากระพงนะครับแต่เนื้อมันแน่นนะจะแข็งแรงกว่าสดมากเลยครับสดมากเลยแล้วเนื้อมันไม่นิ่มไม่เละเฮ้เจ้าพ่อมาแล้วอร่อยจนเจ้าพ่อทนไม่ไหวมันสะกิดแล้ว เอาล่ะครับก็เช็คบินดีกว่าผมและเพื่อนๆขอขอบคุณคุณพานุบุพเวศเพื่อนรักที่อุตส่าห์เลี้ยงอาหารมื้อนี้ก็ทำให้อิ่มอร่อยเปรมปรีกันไปทุกท่านวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดคลิปต่อไปครับวันนี้โชคดีครับ